ผู้ชมแปลกใจไหมครับว่าทำไมบ้านเรือนไทยจึงระบายอากาศได้ดีไม่ค่อยร้อนเหมือนบ้านทรงสมัยใหม่ที่เอาอย่างยุโรปหมอเพจะพาไปหาคำตอบกับกูรูด้านการออกแบบบ้านประหยัดพลังงานทำไมบ้านเรือนไทยสมัยก่อนถึงอยู่สบายโดยที่ไม่ต้องใช้แอร์ไม่ต้องใช้พัดลมเลยล่ะครับคือเราต้องเข้าใจนะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็อยู่ในสภาพเมืองที่มันแตกต่างจากสมัยนี้อากาศก็คือเป็นอากาศแบบร้อนชื้นแบบมรสุมกลางวันเนี่ยก็ร้อนแล้วกลางคืนก็ไม่ได้เย็นมากเราจะเอาความร้อนที่อยู่กลางวันไปทิ้งกลางคืนได้ค่อนข้างยากเพราะงั้นเนี่ยอาคารก็เลยต้องไม่สะสมความร้อนนะครับคนไทยโบราณก็เลยคิดว่าวัสดุที่มันไม่สะสมความร้อนเนี่ยก็พวกไม้สิ่งที่สำคัญมากของเขตร้อนชื้นก็คือแดดแรงเพราะงั้นการบังแดดที่ดีเนี่ยของบ้านแบบเรือนไทยคุณจะเห็นเลยชายคายื่นยาวมากยื่นมากันผนังทั้งหมดเลยผนังก็เลยเย็นเราสามารถเปิดหน้าต่างได้ตลอดเวลามีช่องลมเข้าได้ทุกทิศหลายคนคิดว่าเรือนไทยยกใต้ถุนสูงเพราะว่าน้ำท่วมนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดนะครับเราต้องการพื้นที่ใช้สอยข้างใต้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ทำงานเวลากลางวันทำอะไรพวกนี้เราก็ไม่ร้อนได้จะเห็นว่ามีต้นไม้มีน้ำเพื่อช่วยลดอุณหภูมิภายนอกนะครับแล้วพอลมที่พัดผ่านต้นไม้หรือน้ำมาเนี่ยก็จะกลายเป็นลมที่เย็นสบายนี่คือลักษณะที่สำคัญหลักๆเลยที่ทำให้เรือนไทยเนี่ยมันมีความน่าอยู่น่าสบายเย็นสบายสำหรับเขตร้อนชื้นอย่างเราเราสามารถนำความรู้ในการสร้างเรือนไทยเนี่ยมาใช้ในบ้านปัจจุบันได้ไหมครับได้ครับแต่ก่อนเนี่ยเรามีเรียกว่าใต้ถุนแต่ปัจจุบันเนี่ยเริ่มทำใต้ถุนได้ยากนะครับก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์แต่ว่าชายคาจะต้องยาวนะครับแล้วก็หลายคนอาจไม่เข้าใจว่าโอเคยาวเพื่อบังแดดจากดวงอาทิตย์เท่านั้นหรือเปล่านะครับแต่จริงๆเขตร้อนชื้นเราเนี่ยถ้ายาวไปคุมท้องฟ้าได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะดีมากเลยเพราะท้องฟ้าบ้านเราก็ร้อนแล้วพอลมพัดมาเย็นสบายเนี่ยคนก็นั่งทำงานได้ง่ายขึ้นบ้านไทยเดิมๆเนี่ยจะเห็นว่ามีการใช้หลังคาตั้งแต่มุงจากนะครับซึ่งก็ทำให้เย็นแล้วก็พอต้องการอะไรที่คงทนมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มเอาเป็นไม้มาทำคือบ้านสมัยใหม่เนี่ยเราใช้กระจกเยอะนะครับแล้วทางทิศตะวันตกเนี่ยแดดแรงมากนะครับบางทีเราก็ต้องการบังแดดถ้าเรากันได้จากภายนอกเนี่ยเปิดปิดได้เนี่ยนะครับมันก็ช่วยกันความร้อนได้ไม่ให้เข้าไปพื้นดินเนี่ยนอกจากจะมีต้นไม้ใหญ่ที่บังแดดให้แล้วทำให้ไม่ร้อนแล้วเนี่ยการใช้วัสดุที่ไม่ใช่เป็นคอนกรีตที่เป็นอมความร้อนเนี่ยนะครับมันยังช่วยให้เกิดเรียกว่าการระเหยของน้ำพอเราไม่มีต้นไม้ไม่มีสนามหญ้าเรามีแต่ปูนมีแต่คอนกรีตเนี่ยมันก็จะร้อนอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนในเมื่อบ้านเรือนไทยมีประโยชน์ตั้งหลายอย่างแบบนี้ทำไมปัจจุบันถึงไม่ค่อยเห็นใครสร้างเลยล่ะครับคนไทยคิดว่าเรือนไทยจะต้องเป็นไม้แล้วพอนี้เพลินไม้เนี่ยหายากนะครับก็เลยสร้างแบบเรือนไทยแบบที่เราคิดไว้ไม่ได้ประเด็นที่2ก็เป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมของเมืองเรื่องของพื้นที่ที่อึดอัดไม่ค่อยมีต้นไม้ไม่ได้มีพื้นที่สีเขียวนะครับเพราะงั้นภายนอกบ้านเนี่ยก็เลยร้อนคนก็เลยคิดว่าจะต้องทำอาคารแน่นหนาแล้วติดแอร์เอาไว้ไม่ให้ความร้อนเข้าก็เลยทำให้ไม่ได้สนใจเรื่ององค์ประกอบของการระบายอากาศการบังแดดเท่าที่ควรเพราะคิดว่ายังไงก็ติดแอร์แล้วนะครับนั่นคือ2สาเหตุหลักถ้าเกิดเราสามารถนำเอาความรู้เรื่องเรือนไทยต่างๆมาประยุกต์ใช้ได้จริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะช่วยประหยัดค่าไฟได้เยอะเลยนะครับถูกต้องครับ